ผู้ปฏิบัติเปรียบด้วยนักรบผู้เชี่ยวชาญการยิงสอนสาระหะเปรียบเหมือนถ้านักรบรู้จักการใช้ลูกศรชั้นเลิศเป็นอันมากเขาเป็นผู้ควรแก่พระราชาเป็นผู้รับใช้พระราชาถึงการนับว่าเป็นอังคาพยพแห่งพระราชาโดยฐานะสามฐานะสามอย่างไรกันเล่าฐานะสามคือเป็นผู้ยิงได้ไกลเป็นผู้ยิงได้แม่นยำเป็นผู้สามารถทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้สาระหะนักรบผู้ยิงได้ไกลเป็นฉันใดอริยสาวกเป็นผู้มีสัมมาสมาธิก็เป็นฉันนั้นอริยสาวกผู้มีสัมมาสมาธิย่อมเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่ารูปอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันที่เป็นภายในหรือภายนอกก็ดีหยาบหรือละเอียดก็ดีเลวหรือประณีตก็ดีไกลหรือใกล้ก็ดีรูปทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันที่เป็นภายในหรือภายนอกก็ดีหยาบหรือละเอียดก็ดีเลวหรือประณีตก็ดีไกลหรือใกล้ก็ดีเวทนาทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันที่เป็นภายในหรือภายนอกก็ดีหยาบหรือละเอียดก็ดีเลวหรือประณีตก็ดีไกลหรือใกล้ก็ดีสัญญาทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้สังขารอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันที่เป็นภายในหรือภายนอกก็ดีหยาบหรือละเอียดก็ดีเลวหรือประณีตก็ดีไกลหรือใกล้ก็ดีสังขารทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันที่เป็นภายในหรือภายนอกก็ดีหยาบหรือละเอียดก็ดีเลวหรือประณีตก็ดีไกลหรือใกล้ก็ดีวิญญาณทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้สาระหะนักรบผู้ยิงได้แม่นยำเป็นฉันใดอริยสาวกเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิก็เป็นฉันนั้นอริยสาวกผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้สาระหะนักรบผู้สามารถทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้เป็นฉันใดอริยสาวกเป็นผู้มีสัมมาวิมุตติก็เป็นฉันนั้นอริยสาวกผู้มีสัมมาวิมุตติย่อมทำลายกองแห่งอวิชชาอันใหญ่ได้ผู้หลุดพ้นแล้วมีอุปมาห้าอย่างภิกขุทั้งหลายเมื่อใดภิกขุหลุดพ้นแล้วเป็นเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติภิกขุนี้เราเรียกว่าเป็นผู้ถอนลิ่มสลักได้แล้วดังนี้บ้างเรียกว่าเป็นผู้รื้อรั้วล้อมออกเสียได้ดังนี้บ้างเรียกว่าเป็นผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นเสียได้ดังนี้บ้างเรียกว่าเป็นผู้ถอดกลอนประตูออกเสียได้ดังนี้บ้างเรียกว่าเป็นอริยะผู้ลดธงปลงภาระปราศจากเครื่องผูกพันดังนี้บ้างภิกขุทั้งหลายภิกขุชื่อว่าผู้ถอนลิ่มสลักได้แล้วนั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้มีอวิชชาอันละขาดแล้วเป็นอวิชชามีรากอันถอนขึ้นแล้วกระทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วนถึงความไม่มีไม่เป็นมีอันไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดาภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าผู้ถอนลิ่มสลักได้แล้วภิกขุทั้งหลายภิกขุชื่อว่าผู้รื้อรั้วล้อมออกเสียได้นั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้มีชาติสังสาระเครื่องนำไปสู่ภพใหม่อันละขาดแล้วเป็นชาติสังสาระมีรากอันถอนขึ้นแล้ว
กระทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วนถึงความไม่มีไม่เป็นมีอันไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดาภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าผู้รื้อรั้วล้อมออกเสียได้ภิกขุทั้งหลายภิกขุชื่อว่าผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นเสียได้นั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้มีตัณหาอันละขาดแล้วเป็นตัณหามีรากอันถอนขึ้นแล้วกระทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วนถึงความไม่มีไม่เป็นมีอันไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดาภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นเสียได้ภิกขุทั้งหลายภิกขุชื่อว่าผู้ถอดกลอนประตูออกเสียได้นั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้มีโอรัมภาคิยสังโยชน์ทั้งห้าอันละขาดแล้วเป็นสังโยชน์มีรากอันถอนขึ้นแล้วกระทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วนถึงความไม่มีไม่เป็นมีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าผู้ถอดกลอนประตูออกเสียได้ภิกขุทั้งหลายภิกขุชื่อว่าเป็นอริยะผู้ลดธงปลงภาระปราศจากเครื่องผูกพันนั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้มีอัสมิมานะอันละขาดแล้วเป็นอัสมิมานะมีรากอันถอนขึ้นแล้วกระทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วนถึงความไม่มีไม่เป็นมีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าเป็นอริยะผู้ลดธงปลงภาระปราศจากเครื่องผูกพันแลผู้รอดไปได้ไม่ตายกลางทางสุนัขตะข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้คือจะมีภิกขุบางรูปในกรณีนี้มีความเข้าใจของตนว่าตัณหานั้นสมณะกล่าวกันว่าเป็นลูกศรโทษอันมีพิษของอวิชชาย่อมงอกงามเพราะฉันทราคะและพยาบาทลูกศรคือตัณหานั้นเราละได้แล้วโทษอันมีพิษของอวิชชาเราก็นำออกไปหมดแล้วเราเป็นผู้น้อมไปแล้วในนิพพานโดยชอบดังนี้เมื่อเธอน้อมไปแล้วในนิพพานโดยชอบอยู่เธอก็ไม่ตามประกอบซึ่งธรรมทั้งหลายอันไม่เป็นที่สบายแก่ผู้น้อมไปแล้วในนิพพานโดยชอบคือไม่ตามประกอบซึ่งธรรมอันไม่เป็นที่สบายในการเห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายรู้สึกธรรมารมณ์ด้วยใจอันล้วนไม่เป็นที่สบายเมื่อเธอไม่ตามประกอบซึ่งธรรมอันไม่เป็นที่สบายเหล่านี้อยู่ราคะย่อมไม่เสียบแทงจิตของเธอมีจิตอันราคะไม่เสียบแทงแล้วย่อมไม่ถึงความตายหรือความทุกข์เจียนตายสุนัขตะเปรียบเหมือนบุรุษถูกยิงด้วยลูกศรอันอาบไว้ด้วยยาพิษอย่างแรงกล้ามิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตของเขาจัดหาหมอผ่าตัดมารักษาหมอได้ใช้ศาสตราชำแหละปากแผลของเขาแล้วใช้เครื่องตรวจค้นหาลูกศรพบแล้วถอนลูกศรออกนำออกซึ่งโทษอันเป็นพิษจนรู้ว่าไม่มีเชื้อเหลือติดอยู่หมอนั้นกล่าวแก่เขาอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญลูกศรถูกถอนออกแล้วโทษอันเป็นพิษเรานำออกจนไม่มีเชื้อเหลือติดอยู่แล้วท่านหมดอันตรายแล้วและท่านจะบริโภคอาหารได้ตามสบายแต่ท่านอย่าไปกินอาหารชนิดที่ไม่สบายแก่แผลอันจะทำให้แผลอักเสบและจงล้างแผลตามเวลาทายาที่ปากแผลตามเวลาเมื่อท่านล้างแผลตามเวลาทายาที่ปากแผลตามเวลาอย่าให้หนองและเลือดเกิดกลางปากแผลและท่านอย่าเที่ยวตากลมและแดดเมื่อเที่ยวตากลมและแดดก็อย่าให้ฝุ่นละอองของโสโครกเข้าไปในปากแผลบุรุษผู้เจริญท่านจงเป็นผู้ระวังรักษาแผลมีเรื่องแผลเป็นเรื่องสำคัญเถอะนะดังนี้บุรุษนั้นมีความคิดว่าหมอถอนลูกศรให้เราเสร็จแล้วโทษอันเป็นพิษหมอก็นำออกจนไม่มีเชื้อเหลืออยู่แล้วเราหมดอันตรายเขาบริโภคโภชนะอันเป็นที่สบายเขานำโทษพิษอันไม่สะอาดออกไปด้วยการกระทำอันถูกต้องเหล่านี้
แผลจึงไม่มีเชื้อเหลืออยู่และงอกขึ้นเต็มเพราะเหตุทั้งสองนั้นเขามีแผลงอกเต็มมีผิวหนังราบเรียบแล้วก็ไม่ถึงซึ่งความตายหรือความทุกข์เจียนตายนี้ฉันใดสุนัขตะข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันคือข้อที่ภิกขุบางรูปสำคัญตนว่าน้อมไปแล้วในนิพพานโดยชอบเมื่อเธอน้อมไปแล้วในนิพพานโดยชอบอยู่เธอก็ไม่ตามประกอบซึ่งธรรมทั้งหลายอันไม่เป็นที่สบายแก่ผู้น้อมไปแล้วในนิพพานโดยชอบคือไม่ตามประกอบซึ่งธรรมอันไม่เป็นที่สบายในการเห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายรู้สึกธรรมารมณ์ด้วยใจอันล้วนไม่เป็นที่สบายเมื่อเธอไม่ตามประกอบซึ่งธรรมอันไม่เป็นที่สบายเหล่านี้อยู่ราคะย่อมไม่เสียบแทงจิตของเธอมีจิตอันราคะไม่เสียบแทงแล้วย่อมไม่ถึงความตายหรือความทุกข์เจียนตายสุนัขตะอุปมานี้เรากระทำขึ้นเพื่อให้เข้าใจเนื้อความนี้คือเนื้อความในอุปมานั้นคำว่าแผลเป็นชื่อแห่งอายตนะภายในหกคำว่าโทษอันเป็นพิษเป็นชื่อแห่งอวิชชาคำว่าลูกศรเป็นชื่อแห่งตัณหาคำว่าเครื่องตรวจเป็นชื่อแห่งสติคำว่าศาสตราเป็นชื่อของอริยปัญญาคำว่าหมอผ่าตัดเป็นชื่อของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ